นนะจ๊ะใครที่ชอบอนิเมะก็จะแต่งตัวอะไรก็แต่งตัวคือตอนนี้แบบนี้ไม่รู้ไม่เล่นทำไมนี่นะว่าเดี๋ยวนี่เจอตรงนั้นอยากสร้างตัวละครเดี๋ยวจะเอาตัวผู้ชายถ้าตัวผู้หญิงมีแล้วนะก็จะแค่เอาที่นี่แล้วก็ไปเอาตัวผู้ชายที่เหลือมาต่อก็ใครที่ชอบอันนี้เนี่ยก็ลองโหลดดูสนุกให้ได้เจอพี่ด้วยอัปเดตคลิปนี่อาชีพนี่คนสวยน่ารักครับนี่จุดตรงนี้นี่ได้ตรงนี้ใส่แต่ตอนนี้ก็คือก็นี่เป็นอะไรสีนี้แบบนี่แฟนตาซี勝ちたい真の戦いがしたいเรียบร้อยเรียกเกณฑ์ขี้เกียจわーった今からやるんだろ俺を殺したい奴がたくさんいたが静かにしてくれないかわーった今からやるんだろไม่รู้ว่าโอเคเป็นตัวประกันอีกตัวนึงนี่ก่อนที่จะเอาไปไม่ติดเลยก็จะเป็นตัวเป็นช
ช่เนี่ย俺は勝ちたい。真の戦いがしたい。เอาขี้เกียจ わーったわーった。今からやるんだろ。俺を殺したい奴がたくさん。静かにして。俺は勝ちたい。真の戦いがしたい。ขี้เกียจขี้เกียจ わーったわーった。今からやるんだろ。นี่แหละสบายดีได้ไปนี่แหละแล้วแต่จะเล่นจะเปิดจะ9:19 มี